มันไหลมาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคลื่นทะเลยักษ์มาแล้วนะพี่น้องนี่แน่จ้าค่ะโอ้ยสุดยอดเลยคนนี้เด่นโอ้ยคลื่นนะสุดยอดค่ะ